The next one is the biblical kinds. แล้วก็เป็นสัตว์ต่างๆตามพระคัมภีร์ What is a biblical kind? อะไรคือสัตว์ต่างๆตามพระคัมภีร์ You know, the Bible talks about kinds over and over. If you look in the book of Genesis, talking about God creating the kinds. แล้วก็เมื่อเราดูพระคัมภีร์ก็เห็นว่าพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ต่างๆขึ้นมา Now, scientists today, they will talk about species. แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับประเภทหรือว่าชนิดของสัตว์ So is a kind the same as a species? แล้วก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันแต่มาจากประเภทเดียวกันต่างๆครับ I don't believe so. พระเจ้าไม่ได้เชื่อนะ Let's take the cats. The cats would be a kind. ก็ให้เราดูเรื่องของแมว If I brought any one of these cats into this building right here, ถ้าผมนำแมวมาสักตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ would you be confused? เราจะแตกประหลาดใจไหมสับสนไหม Would you look at me and say, "Oh, thank you for bringing a monkey"? จะมีใครบอกนะครับว่าโอ้ขอบคุณที่นำลิงมา That's a beautiful horse that you brought. นั่นเป็นม้าที่สวยงามมากที่คุณนำมา No, you would know it's a type of cat. ไม่ครับเพราะว่าเรารู้ว่านั่นเป็นประเภทของแมว Why? Because every cat has similar features. It has cat features. เพราะว่าสัตว์ทุกประเภทก็มีลักษณะของมันนะครับแมวก็มีประเภทของแมวตัวตน Whether that cat is big or small, it doesn't matter. You know it's a cat. ไม่ว่าแมวจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญแต่เรารู้ว่ามันเป็นแมว Now, if we look at the evidence again, ถ้ามองที่หลักฐานตรวจสอบหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง an evolutionist would say that all of life started with a one-cell organism. ก็พวกนักวิชาการบอกว่าการสัตว์ทุกอย่างหรือว่าสิ่งมีชีวิตก็มาจากเซลล์เดียวที่กระจายออกไป And that one-cell organism over millions and millions of years changed into the organisms we see today. แล้วก็ใช้เวลาหลายล้านปีทีเดียวในการพัฒนาวิทยาการขึ้นมาจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันนี้ But again, the fossils don't necessarily show this. แต่ว่าขณะเดียวกันซากหินก็ไม่ได้แสดงให้เห็น All of a sudden in the fossil record, we see that there were many types of organisms that all of a sudden are in the fossil record. แล้วก็ซากหินก็เกิดขึ้นมาภายหลังครับเมื่อมีสิ่งมีชีวิตต่างเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้เห็นในช่วงนั้น And these organisms that are in the fossil record, they're all according to a very distinct kind. ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตต่างๆแล้วก็ค่อยมาสู่เรื่องของการปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวตนมากขึ้น So when we look at organisms, it supports what we read in the Bible about the biblical kind. ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจากความที่คุณมองจาก In fact, if evolution were true, we should not even see kinds of organisms. ก็ทฤษฎีของวิทยาการก็เป็นสิ่งที่อาจจะแตกต่างมุมมองที่เราเห็นครับ Because these kinds are so different from the other kinds of organisms. Why would evolution produce all of these different kinds? แล้วทำไมวิทยาการถึงมีการสร้างสิ่งที่แตกต่างกันมากมาย The biblical kind concept in the Bible makes much more sense. แล้วก็มุมมองจากคัมภีร์เป็นมุมมองที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นมา Yeah, something like chickens. You all know what chickens are? พวกเรารู้จักไก่ครับ It doesn't matter what type of chicken it is, you know it's a chicken. ไม่ว่าจะเป็นไก่ประเภทไหนเรารู้ว่ามันเป็นไก่ Now, this is very interesting to me. นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ What I would say is this, that God created organisms with enough similarities to know that there's only one God. เราก็รู้ว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นมาครับแล้วก็รู้ว่าพระองค์ทรงสร้างประเภทต่างๆ Because if there were more than one God, we would suspect that organisms would look really different because each God would create it the way it wants to. ครับมีพระเจ้าองค์เดียวที่ทรงสร้างนะครับไม่ใช่หลายองค์เพราะว่าแตกต่างกันพระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาตามประเภทของพระองค์ But yet there's enough differences between organisms that would suggest that evolution is impossible. สิ่งที่เห็นก็คือว่าการวิทยาการเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเมื่อเราพิจารณาถึงเรื่องของการวิทยาการเข้ามา So the kinds, the varieties within organisms, again, it supports creation. Evolutionists have problems. ดังนั้นเรื่องของสายพันธุ์ของสัตว์และพืชก็จะไม่สนับสนุนนะครับเรื่องของวิทยาการแต่สนับสนุนการสร้าง Let's look at DNA. DNA is fascinating. ก็เราดูเรื่องของ DNA นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก DNA is information. DNA นี่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเรา And each of us in this room, we have so much DNA within each of our cells.
แล้วก็ในห้องนี้เราก็มี DNA นะครับมากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเราที่บันทึกข้อมูลเอาไว้ Where did that information come from? เรารู้ไหมครับว่าข้อมูลเหล่านั้นมาจากที่ไหน Now what I'm going to do is show you a little video clip, and the video clip is in English, but there is Thai translation. ก็อยากให้เราดูวิดีโอสั้นๆนะครับมีบรรยายภาษาไทยบอกไว้นะครับถ้าโมเลกุลน้ำธรรมดาที่กลายเป็นผลึกน้ำแข็งแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างที่โดดเด่นลองคิดถึงการออกแบบอันชาญฉลาดที่อยู่เบื้องหลังโมเลกุลขนาดใหญ่และซับซ้อนอย่าง DNA ดู DNA เก็บพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตเอาไว้กลไกจัดเก็บข้อมูลที่หนาแน่นที่สุดเท่าที่รู้จักในจักรวาลตัวอย่างเช่นปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บเอาไว้ใน DNA เท่ากับเข็มหมุดสามารถใส่ลงไปในกองหนังสือสูงจากที่นี่ไปจนถึงดวงจันทร์500 เท่าโปรแกรมและการออกแบบระบบที่เหลือเชื่อดังกล่าวบ่งบอกถึงนักออกแบบที่มีสติปัญญาล้ำเลิศสำหรับผมแล้วหลักฐานที่บ่งบอกถึงการมีตัวตนของพระเจ้าก็คือการศึกษา DNA นั่นเอง DNA เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพที่จริง DNA ซึ่งประกอบขึ้นเป็นยีนของเราก็เหมือนกับหนังสือข้อมูลที่มันมีระบบภาษาอ่านได้นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากและนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าภาษาที่ใช้เขียนโปรแกรมต้องมาจากสิ่งที่มีสติปัญญาเท่านั้นและข้อมูลจะต้องมาจากข้อมูลเท่านั้นไม่มีใครเคยเห็นสสารที่เขียนโค้ดเองได้ไม่เคยมีใครเห็นสสารที่สร้างข้อมูลเองได้เมื่อคุณศึกษา DNA คุณก็จะพบความจริงได้ในทันทีว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาลมีหลายตัวอย่างในการสร้างสรรพสิ่งที่พิสูจน์พระเจ้าในพระคัมภีร์หนึ่งในนั้นก็คือ DNA ของเราใน DNA ของเรามีข้อมูลอยู่ในนั้นมีวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งชื่อว่าวิทยาศาสตร์ข้อมูลซึ่งศึกษาว่าจะจัดระเบียบข้อมูลอย่างไรรับส่งข้อมูลอย่างไรและอื่นๆอีกมากกฎข้อหนึ่งของวิทยาศาสตร์ข้อมูลระบุว่าข้อมูลไม่มีทางจัดเรียงตนเองในสสารได้และไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมาได้เองทุกครั้งที่เราตามรอยสำเนาข้อมูลกลับไปหาต้นตอมันมักจะย้อนกลับมาหาจิตใจเสมอและเนื่องจากเรามีข้อมูลที่สร้างสรรค์ใน DNA มันบอกผมว่า DNA มาจากสิ่งที่มีสติปัญญาไม่ใช่สิ่งที่สามารถเกิดขึ้นเองจากการกลายพันธุ์และการคัดสรรตามธรรมชาติที่ใช้เวลาหลายล้านปีได้มันเป็นไปไม่ได้เลย Okay, so this video very powerful. It's talking about the information that we see in DNA. ครับเป็นวิดีโอที่ทรงพลังมากที่เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ DNA ครับ And it actually gets much more complicated than what they presented here. จริงๆแล้วมันก็มีความซับซ้อนต่างๆมากมายครับที่เราได้ฟังมา Maybe you remember from biology class. Biology class. ในชั้นเรียนชีววิทยาอาจจะได้ยินมาเรื่องเกี่ยวกับ DNA. Maybe you remember the process in which DNA is used to make a protein. แล้วก็เราจะเคยได้ยินกระบวนการว่า DNA นั้นเป็นหมายความว่าสร้างให้เกิดโปรตีนขึ้นมาNow think about this. A protein is produced by the information in DNA. แล้วก็โปรตีนได้ผลิตข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับ DNA ด้วย But in order for DNA to replicate, to make a copy of itself, it needs a protein. แล้วก็ DNA ก็ได้มีการcopy ทำสำเนานะครับแล้วก็ทำแบบข้อมูลต่างๆจากโปรตีนต่างๆ So DNA needs a protein. The proteins are produced by DNA. แล้วก็ DNA ก็ต้องการโปรตีนแล้วก็โปรตีนก็เป็นการผลิต DNA ขึ้นมา You ever heard of the chicken and egg debate? Which one came first? ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของ Chicken and egg. ไก่กับไข่ในต่างความกันนะครับ Here's the protein DNA. Evolutionists can't understand how could one come before the other. เป็นเรื่องของโปรตีนกับ DNA นะครับว่าอะไรต่างความกันนะครับ But a creationist, there is no problem. God created them both together. ไม่มีปัญหาเพราะว่าพระเจ้าจะทรงสร้างเราพร้อมกันได้ So DNA, it's amazing testimony that there is a creator God. ครับ DNA ก็เป็นเหมือนกับคำพยานที่น่ายิ่งใหญ่นะครับน่าสมเพชเกี่ยวกับการทรงสร้างของพระเจ้า Now what about Charles Darwin? I'm sure you've heard of Charles Darwin. ครับเราก็ดูเรื่องของชาร์ลส์ดาร์วินนะครับ In the 1800s, which is when he lived, ในช่วงปี1809นะครับเมื่อเขามีชีวิตอยู่ Charles Darwin knew nothing about DNA. ชาร์ลส์ดาร์วินก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ DNA เลย Now he was a fantastic scientist, but he didn't have all the information. He didn't understand about the DNA inside of each of our cells. แล้วก็เขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่มีสติปัญญาแต่เขาก็ไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ DNA ที่เกิดขึ้น
And now we understand that information like DNA can only come from a mind, can only come from a source. แล้วก็เราก็รู้ว่าเรื่องของ DNA เนี่ยจะมาจากแหล่งครับหนึ่งที่ผลิตขึ้นมา Is there information in this computer that I'm using? เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่เราเห็นในคอมพิวเตอร์นี่ครับ The program that I'm using to show you this presentation has a lot of information in it. เราได้เห็นเกี่ยวกับโปรตีนที่มีข้อมูลข่าวสารมากมายที่ได้ดูเกี่ยวกับที่นี่ Where did the information in this program come from? แล้วก็ข้อมูลข่าวสารในโปรแกรมต่างๆเหล่านี้มาจากที่ไหนมา It evolved, right? มาจากความว่างเปล่าใช่ไหม No, it didn't evolve. It came from a mind. ไม่ใช่ครับมันมาจากความคิดสติปัญญา Bill Gates. ครับของคนหรือเปล่านะครับ All information comes from a mind. ครับทุกข้อมูลข่าวสารนะครับก็มาจากมุมมองความคิดนะครับที่มาจากพระเจ้าด้วย